ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทับผลนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับวันนี้ก็เป็นงานของคนรักนาฬิกานะฮะหรือเป็นงาน Central International Watch Fair นะครับซึ่งจัดกันถึงวันที่ 28 กันยายนจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมเลยทีเดียวก็ใครที่สนใจหรือใครเป็นคนรักนาฬิกาก็สามารถมาที่เซ็นทรัลชิดลมได้เลยครับผมครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในงานของ Central International Watch Fair แล้วนะฮะข้างหลังผมนี่ก็คือแบรนด์ Mido นะฮะซึ่งแบรนด์ Mido เนี่ยเป็นแบรนด์สวิตเซอร์แลนด์นะฮะเป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ไม่ต่ำกว่า100 ปีอยู่แล้วซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีแต่ว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักกับแบรนด์ Mido ให้มากขึ้นแล้ววันนี้เป็นวันพิเศษวันนี้เขาจะเปิดตัวรุ่นที่พิเศษมากๆแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูกันหน่อยว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างครับผมก็มาถึงเรือนนี้ที่อยู่ข้างหน้าผมก็เป็นรุ่นของ Maniport Powerwine รุ่น Limited Edition นะฮะที่เราจะพาเพื่อนๆรู้จักวันนี้แหละก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยก็สำหรับเรือนนี้มันพิเศษยังไงจากที่ได้ยินมาก็ถือรู้สึกว่าเรือนนี้จะเป็นการกลับมาทำใหม่เนาะจากเป็น Legacy เก่าของเขาซึ่งที่เขาเคยทำมาทำตั้งแต่ปี 1954 ใช่ไหมฮะใช่แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นก็คือรู้สึกว่ารุ่น Limited เนี่ยจะทำมาแค่ประมาณ 1,954 เรือนเท่านั้นใช่ไหมทั่วโลกใช่ค่ะทั่วโลกและพิเศษไปกว่านั้นก็คือเข้าไทยมาแค่100 เรือนเท่านั้นเองนะอย่างที่บอกไปจริงๆนักสะสมมาห้ามพลาดเพราะว่ามันเข้ามาไทยมาน้อยจริงๆถือว่าเป็นแรร์ที่เหมือนกันเนาะใช่ไหมใช่ค่ะมันมีอะไรแตกต่างจากรุ่นคราวที่แล้วที่เขาทำมาบ้างฮะตั้งแต่ปี 1954 มาเลยตัวนี้นะคะเป็น Powerwine ที่ว่ายึดจากตัวเดิมแต่เปลี่ยนแค่เครื่องกลไกด้านในนะคะจากชิ้นส่วน16ชิ้นส่วนเหลือ7ชิ้นส่วนค่ะอ๋อใช่แล้วก็เป็นเครื่องเป็นโครมิเตอร์แล้วด้วยก็คือมีความแม่นยำที่สูงมากขึ้นด้วยใช่ค่ะครับโอเคแล้วผมสังเกตเนี่ยตัวหน้าปัดหรือว่าตัวฟอนต์ข้างบนเนี่ยก็ยังคงความเป็นมิโดแล้วก็มันติฟอร์ดเนี่ยยังเป็นฟอนต์เดิมกับที่เหมือนสมัยก่อนอยู่ใช่ค่ะเดี๋ยวผมรบกวนเดี๋ยวขอดูกันหน่อยเนาะเรามาดูกันที่ตัวหน้าปัดกันก่อนสีก็จะเป็นตัวสีมิดไนท์บลูแล้วก็ตัวกระจกก็จะเป็นคริสตัลแซฟไฟร์ทรงโดมด้วยค่ะตัวนี้เขาออกแซฟไฟร์ทรงโดมนะฮะถ้าดูใกล้ๆก็ยังเป็นคงความเป็นวินเทจอยู่เหมือนเดิมใช่ค่ะแต่ตรงตัวเข็มตรงวันที่อะไรนี้ก็จะมันก็ใหญ่ๆหน่อยเนาะใหญ่ขึ้นจะทำให้เห็นชัดเจนใหญ่ขึ้นชัดเจนโอเคก็ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมที่ผมชอบจริงๆก็ตรงสายนี่แหละมันดูวินเทจดีจริงๆใช่ค่ะอันนี้ใช่ไหมที่เป็น7ข้อรวงข้าว7แถวเป็น7แถวใช่แล้วมันดูแบบมันพับง่ายดีเนาะมันจะแนบกับข้อมือได้ดีเวลาเราสวมใส่ค่ะถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวลองทาบข้อมือผมให้ดูเลยแล้วกันก็มากับ40มิลใช่ไหมความกว้างใช่ขนาดหน้าปัด40มิลถือว่ามันเป็นนาฬิกาที่มันวินเทจเนาะอย่างที่บอกว่ามันเป็นสายที่มันดวงข้าวแล้วแบบผมว่ามันมิกแอนด์แมทกับการแต่งกายยังไงก็ได้อย่างเช่นวันนี้ผมใส่สูทมาใช่ไหมด้วยความเป็นสายเหล็กสายเงินเนี่ยมันใส่ยังไงมันก็เข้าอยู่แล้วแล้วยิ่งมันเป็นสูทสีเทาด้วยอย่างเงี้ยผมว่ามันเข้าได้ง่ายจริงๆแล้วทางมิโดเขาก็อยากแนะนำให้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถใส่กับชุดอะไรก็ได้นะจะเป็นชุดชิวๆก็ได้หรือจะเป็นแขนสั้นแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นหรือว่าใส่เป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวด้วยก็ได้มันก็จะกลายเป็นได้สไตล์เรโทรหน่อยมันก็จะดูเป็นลุคที่มันสนุกดีผมว่าทางมิโดตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีเลยสำหรับตัว Maniport Powerwine นะฮะก็คือสนุนราคาอยู่ที่เท่าไหร่44,000 ค่ะครับ 44,000 กับรุ่น Limited ขนาดนี้ผมว่าใครที่เป็นนักสะสมยังไงก็น่าจะห้ามพลาดกันอยู่แล้วต่อไปรุ่นที่น่าสนใจที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูก็คือรุ่น Ocean Star GMT Special Edition นะฮะก็เดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยอยู่ข้างหน้าผมแล้วทุกคน Ocean Star GMT Special Edition นะฮะตัวนี้ก็น่าจะเหมาะกับสายลุยๆหน่อยเนาะซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ก็จะปรับได้เป็น2 time zoneใช่ค่ะใช่ไหมฮะได้2 time zone แล้วน่าจะเหมาะกับนักเดินทางนักดำน้ำหน่อยใช่ไหมฮะเดี๋ยวรบกวนบอกคุณสมบัติคร่าวๆผมหน่อยนิดนึงสำหรับตัวนี้นะคะตัวนี้ GMT ถ้าเป็นการกันน้ำก็คือได้200เมตรค่ะแล้วก็เวลาจะตั้งได้2 time zone นะคะในฟังก์ชันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาวันที่ค่ะด้วยตัวนี้พิเศษเลยขอบเบเซลจะเป็นเซรามิกนะคะตัวนี้จะเป็นสเตนเลสสตีลทั้งตัวเรือนแล้วก็สายนะคะแต่ถ้าแบบว่าเราอยากเปลี่ยนก็จะมีสายผ้านาโต้นี้ค่ะ
ถ้าใครอยากแบบเปลี่ยนแบบเป็นลุคสบายๆหน่อย ใช่ เป็นสายผ้านาโตได้ก็เป็นสนุกดีพูดถึงตัวพลังงานเนี่ยเขาจะสำรองพลังงานได้ถึงประมาณ สูง 80 สุด ชั่วโมง 80 ชั่วโมงเลย ส่วนเป็นคาลิเบอร์เครื่องคาลิเบอร์80 ใช่ เนาะ ค่ะ ก็เป็นมาตรฐานของการนักดำน้ำอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ค่ะ โอเค ก็เหมาะสำหรับใครที่น่าจะเป็นสายลุยหน่อยสำหรับตัวนี้ ใช่ ใช่ ค่ะ ไหมฮะ คอลเลคชันนี้เหมาะกับสายลุย โอเค เดินทาง ครับผมโอเคก็สนุนราคาอยู่ที่ 44,500 เดี๋ยวเลื่อนต่อไปที่จะพาผมดูน่าจะเป็นตัว Ocean Star 600 DLC เนาะซึ่งเห็นเขาบอกว่ามันเป็นนาฬิกาที่เหมาะสำหรับนักดำน้ำ ใช่ ไหมฮะโอเคเดี๋ยวรบกวนพาผมไปดูหน่อย เชิญด้านนี้เลย ได้เล ค่ะ ยผมครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะเป็นนาฬิกาที่เหมาะสำหรับนักดำน้ำ ใช่ ไหม ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าการน้ำลึกได้ถึงประมาณ 600 เมตร 600 เมตรเลยใช่ไหมฮะ ค่ะ ซึ่งทำมาเพื่อนักดำน้ำโดยเฉพาะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวแล้วก็มีระบบฮีเลียมวาลวด้วย ใช่ แล้วตัวหน้าปัดเนี่ยเป็นซูเปอร์โลมิโนวาก็คือเหมือนอารมณ์พลายน้ำอะไร ใช่ ใช่ไหม ค่ะ ฮะก็คือส่องสว่างเลยแหละ แล้วมีระบบอะไรที่พิเศษไปกว่าตัวอื่นหรือไหมฮะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็น Special Edition ด้วยนะคะ ก็คือจะมีสายแถมด้วยกลไกค่ะ เป็นคาลิเบอร์ 80 แล้วก็เป็นเครื่องโครโนมิเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับการรับรอง ใช่ค่ะ COSC อีกการรับรองจาก COSC เนี่ยก็คือการรับรองจากทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะซึ่งรับรองถึงกลไกของระบบถึงความเที่ยงตรงแม่นยำประมาณนี้เนาะถ้าจะไม่ผิดสีนี่จะเป็นสีลมดำ ใช่ค่ะ เป็น ใช่แล้ว DLC ด้วย DC ด้วยเพราะว่าผมว่าเหมาะกับผู้ชายมากๆเลยว่าสีมันเท่มากเลยจริงๆเนาะแล้วก็พูดถึงเรื่องราคาบ้างดีกว่า คือถ้าออปชั่นมันมาจัดเต็มขนาดนี้แล้วราคามันน่าจะดูแลอยู่ไหม ไม่แรงค่ะ หนอไม่แรงด้วย ใช่ ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย 66,850 ค่ะ 66,850 ด้วยความที่มันจัดเต็มมาด้วยขนาดนี้แหละถือว่าก็คุ้มราคานะ ใช่ค่ะ เดือนนี้ ใช่ไหม พิเศษเหมาะกับนักดำน้ำที่สุดเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวฝากรบกวนลองทาบตรงนู้นหน่อยได้ไหมฮะ ได้ค่ะ ตัวนี้นะถ้าเป็นตัวผมใส่นะจริงๆก็ผมว่ามันจะเหมาะกับการที่เราใส่แนวชิลๆเสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่เขาบอกแล้วนาฬิกาเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาดำน้ำแล้วเนาะเราก็นึกถึงทะเลมาก่อน ถ้าแมทช์การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเหมาะกับการที่เป็นใส่เสื้อยืดหรือเป็นเสื้อโปโลก็ได้แล้วเราก็เหมาะกับกางเกงขาสั้น หรือว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบเป็นรองเท้าแตะก็ได้ผมว่าน่าจะเหมาะกับเป็นนาฬิกาลุคนี้ครับก็เป็นนาฬิกาที่น่าสนใจเหมาะกับคุณผู้ชายแน่นอนอยู่แล้วเพราะสีออกมาเป็นสีโทนดำล้วนเลย จริงๆแล้วนอกจากนาฬิกาผู้ชายแล้วมิโดเขาก็ยังมีเป็นนาฬิกาของผู้หญิงนะฮะก็มีหลากหลายรุ่นเลยเหมือนสำหรับผู้ชายที่กำลังมองของขวัญที่จะซื้อให้คุณผู้หญิงนะจริงๆแบรนด์มิโดก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันก็อยากให้มาลองดูนะฮะก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ฮะขอบคุณสำหรับทางมิโดในวันนี้นะฮะก็ฝากโปรโมชั่นซะหน่อยทางมิโดเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรสำหรับลูกค้าในงานหรือเปล่าครับ ค่ะสำหรับของทางมิโดของเรานะคะ มีโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุด 15% นะคะ ครับ แล้วก็มีในเรื่องของส่วนลดท้ายใบเสร็จอีก อือฮึ ค่ะ ครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็คือทางแบรนด์ของเรา แล้วก็ในเครือสวัสดิ์กรุ๊ปของเรานะคะ จะมี Customer Service มาให้ลูกค้าในเครือสวัสดิ์กรุ๊ปลูกค้ามิโดมาเช็คเครื่องฟรีแล้วก็เปลี่ยนฐานฟรีได้ภายในงานนี้นะคะ จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้เท่านั้น ใช่ค่ะ ก็สำหรับใครที่ผ่านมางานที่ Central Regional Watch Fair นะฮะตั้งแต่วันที่ 28 จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมก็อย่าลืมฝากมาที่บูธมิโดกันด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ